สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดน้ำยาล้างจานนะครับเป็นขวดน้ำยาล้างจานขนาดเล็กนะจะนำตัวนี้มาทำเป็นลักษณะของใช้ภายในครัวเรือนกันครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากขวดน้ำยาล้างจานครับผม